ตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ในห้องเพนท์เฮาส์ของคอนโดที่ชื่อว่า The Residence at the St. Regis Bangkok นะครับซึ่งที่นี่เป็นคอนโดสุดหรูจากแบรนด์โรงแรม 5 ดาว St. Regis ซึ่งเป็นแบรนด์ที่สูงที่สุดของเครือโรงแรม Marriott นะครับห้องพักห้องที่เราอยู่ตอนนี้เป็นห้องที่พิเศษมากเลยคือห้อง Duplex Penthouse ชั้นบนสุดของตัวตึกนะครับซึ่งมีพื้นที่ร่วม800ตารางเมตรนะทุกคนการตกแต่งภายในห้องนี้จัดเต็มมากๆและเขายังมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวที่อยู่ตรงระเบียงของตัวเองนะครับมูลค่าของห้องนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก400 ล้านบาทนะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปทัวร์ห้องนี้กันแล้วมาดูกันว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนตัวคอนโด The Residences at the St. Regis Bangkok แห่งนี้นะครับเป็นคอนโดที่เรียกว่า Branded Residence ครับหมายความว่าเป็นคอนโดที่ใช้แบรนด์เดียวกันกับโรงแรมสุดหรูซึ่งในที่นี้ก็คือโรงแรม St. Regis นั่นเองครับในปี 2011 ที่คอนโดนี้เปิดตัวขึ้นมานะครับตอนนั้นถือเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากๆของวงการอสังหาเลยครับเพราะกรุงเทพในเวลานั้นแทบจะไม่มี Branded Residence แบบนี้เกิดขึ้นเลยครับจะมีก็แต่ The Sukhothai Residence ซึ่งเปิดตัวมาในปีเดียวกันนะครับแล้วก็นับว่าทั้ง2โปรเจกต์นี้เป็นผู้นำเทรนด์ของการสร้าง Branded Residence ในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยทำคลิปพาทัวร์พาร์ทของตัวโรงแรม St. Regis ไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดใครยังไม่เคยกดดูสามารถไปดูย้อนหลังได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับแต่นอกจากตัวโรงแรมแล้วเนี่ยในตึกเดียวกันนี้นะครับตั้งแต่ชั้น 25 ถึงชั้น 45 จะเป็นโซน Residence หรือว่าโซนคอนโดซึ่งจะบริหารงานโดยเครือ Minor International นะครับและเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในห้องที่พิเศษที่สุดที่ตั้งอยู่ชั้นบนสุดของตึกนี้กันครับตัวห้องพักที่เป็นคอนโดเนี่ยทุกคนเขาจะมีอยู่แค่ประมาณ53ยูนิตเท่านั้นเองนะทั้งตึกซึ่งถือว่าน้อยมากแต่ละห้องของที่เนี่ยมันจะเป็นห้องขนาดใหญ่หมดเลยเป็นห้อง 3 bed penthouse ขึ้นไปพื้นที่เริ่มต้นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ325ตารางเมตรไปจนถึง920ตารางเมตรนะซึ่งถือว่าเป็นห้องคอนโดที่ใหญ่มากแล้วราคาเริ่มต้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันราคาเริ่มต้นของที่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ75ล้านไปจนถึง300ล้านนะครับซึ่งราคานี้เป็นราคาเมื่อ11ปีที่แล้วนะคือปี2011นะครับถามว่าราคานี้แพงไหมหารเฉลี่ยออกมาต่อตารางเมตรเนี่ยอยู่ประมาณตารางเมตรละ 230,000 บาทนะครับซึ่งในเวลานั้นเนี่ยถือว่าแพงมากนะครับปี2011เนี่ยคอนโดที่ราคาเกิน 200,000 บาทต่อตารางเมตรนี่คือนับตึกได้อะและที่นี่ก็คือเป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่ามาวันนี้คอนโดที่อยู่แถวๆเนี่ยราคาแตะระดับ 3-4 แสนบาทต่อตารางเมตรเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วตัวพีคที่มันเป็นราคาแบบ 5-6 แสนต่อตารางเมตรเนี่ยก็มีให้เห็นนะครับดังนั้นใครที่ซื้อตึกนี้ไปก็น่าจะยิ้มกันทั่วหน้านะฮะแต่มาพูดถึงห้องนี้บ้างห้องนี้เป็นห้องพักพิเศษนะครับเป็นห้อง Duplex Penthouse ที่อยู่บนชั้น 44 กับ 45 ของตัวตึกนะครับซึ่งถือว่าเป็นห้องที่อยู่ชั้นบนสุดแล้วจริงๆตึกนี้มันสูง47ชั้นแต่ชั้น46-47เนี่ยมันเป็น Service Maintenance Floor นะครับดังนั้นมันจะไม่มีห้องพักอยู่ห้องพักที่สูงที่สุดก็จะเป็นห้องนี้พื้นที่เนี่ยจะอยู่ประมาณสักเกือบ800ตารางเมตรใหญ่มากนะครับราคาขายเมื่อ11ปีที่แล้วผมก็เดาว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก200กว่าล้านเกือบ300ล้านแต่มาถึงวันนี้รวมตกแต่งทุกอย่างทั้งหมดนี้เข้าไปเนี่ยก็น่าจะประมาณแบบ300กว่าแตะ400ล้านได้แบบสบายๆนะฮะต้องบอกด้วยว่าห้องพักห้องนี้มันเป็นห้องที่คนทั่วๆไปเนี่ยสามารถจองขึ้นมาพักในฐานะแขกของโรงแรมได้โดยที่มันจะเป็นห้อง type พิเศษที่ชื่อว่า The Owner's Penthouse นะครับราคาห้องพักต่อคืนอยู่ที่ 350,000 บาทต่อคืนนะฮะพัก2คืนได้ Honda City 1 คันนะครับแล้วก็ที่มันชื่อ The Owner's Penthouse เนี่ยเพราะว่าห้องนี้มันมีเจ้าของแล้วซึ่งเจ้าของเขาก็คือคุณบิลไฮเน็กนั่นเองผู้ก่อตั้งเครือ Minor International นะครับซึ่งเขาไม่ได้เป็นแค่เจ้าของห้องนี้แต่เขาเป็นเจ้าของตึกนี้ด้วยนะครับทุกคนก็คือประมาณว่าสร้างตึกนี้แล้วก็ถ้างั้นขอห้องพักไว้สักห้องหนึ่งแล้วกันอยู่ชั้นบนสุดอะไรแบบนี้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณคุณบิลไฮเน็กด้วยนะครับที่ให้เรามีโอกาสมาถ่ายห้องนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับก่อนที่จะไปดูส่วนถัดไปนะครับวันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของคลิปนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือบลจ. Asset Plus นะครับ
ทุกคนเคยคิดอยากจะเป็นเจ้าของอสังหาระดับโลกกันไหมครับในวันนี้บลจ. Asset Plus เขาเปิดกองทุนใหม่นะครับที่มีชื่อว่า ASP PREUI นะครับซึ่งเป็นกองทุนอสังหาที่เขาจะเปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยร่วมเป็นเจ้าของโปรเจกต์อสังหาระดับโลกคุณภาพสูงได้นะครับยกตัวอย่างเช่น DreamWorks Animation Studio ในลอสแองเจลิสหรือว่า Principal Place London ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของ Amazon ในประเทศอังกฤษนะครับโดยการเป็นเจ้าของกองทุนนี้นะครับเรามีโอกาสได้รับผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าเขามีพาร์ทเนอร์จากต่างประเทศซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการลงทุนอสังหาเนี่ยมาร่วมบริหารกองทุนด้วยครับสำหรับใครที่อยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนนี้นะครับสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นข้างๆนี้ได้หรือว่าโทรไปที่ 026721111 นะครับขอบคุณบลจ. Asset Plus ที่สนับสนุนคลิปนี้ครับเวลาเราเปิดประตูเข้าห้องมานะครับทุกคนเราจะมาเจอกับโถงต้อนรับตรงนี้ก่อนที่มันเป็นโฟเย่หลักของห้องนี้เวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นผนังกระจกตลอดแนวด้านข้างตรงนี้เลยซึ่งก็จะเน้นวิวสวยๆด้านนอกนะครับด้วยความที่ห้องนี้มันอยู่ชั้น44เนี่ยก็แน่นอนว่ามันจะเห็นสกายไลน์ของกรุงเทพที่สวยมากเลยแล้วก็ตัวตึกเนี่ยมันอยู่ติดกับ RBSC Royal Bangkok Sport Club นะครับดังนั้นเขาก็จะเน้นวิวของไอตัวพื้นที่สีเขียวตรงนี้แหละนะที่เป็นวิวที่แบบยูนิคมากๆของตึกเซนต์ลีจิสนี้นะครับพวกของตกแต่งที่อยู่ภายในห้องนี้คือต้องบอกว่าคุณบิลกับคุณเคที่เนี่ยเขามีความชอบในพวกแบบงานอาร์ตงานคราฟต์งานแอนทิคที่มันเป็นพวกของเก่าเขาเป็นคนอเมริกันก็จริงนะแต่เขาชอบสไตล์ของแบบความเป็นไทยอ่ะเขาก็จะมีการสะสมพวกของเก่าพร็อพทุกชิ้นที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นของเขาหมดรวมถึงหนังสือพวกนี้ด้วยหลายๆชิ้นมันจะเป็นของแบรนด์เนมนะเป็นแบรนด์ Lotus Art the Weave นะครับแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์จิวเวลรี่แล้วก็ของแต่งบ้านที่แบบใช้ช่างฝีมือขั้นสูงของไทยเนี่ยมาทำเป็นงานคราฟต์ขึ้นมาแล้วมันเป็นงานแฮนด์เมดที่หลายๆอันเนี่ยราคาสูงมากบางชิ้นเป็นแสนเป็นล้านก็มีนะครับแล้วก็ธีมหลักๆที่เราจะเห็นในห้องนี้จะเป็นธีมสัตว์ป่าเราจะเห็นเสือดาวเราจะเห็นจระเข้เห็นฮิปโปเห็นช้างอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับความชอบส่วนตัวของเจ้าของห้องเขาส่วนเดินถัดเข้ามาด้านในตรงนี้เราก็จะมาพบกับห้องโถงกลางนะครับที่เป็น living area ขนาดใหญ่ซึ่งตรงนี้เขาทำเป็นโถงแบบ double volume ด้วยทุกคนเพดานน่าจะสูงประมาณสัก7 เมตรได้ความรู้สึกโปร่งโล่งมากๆฟังก์ชันตรงนี้ก็หลักๆมันคือพื้นที่โซฟานั่งรับแขกแหละรับแขกได้ 30-40 คนก็น่าจะสบายๆอย่างที่บอกไปว่าการตกแต่งที่นี่มันจะออกแนวไทยๆหน่อยเราจะเห็นการใช้เฟอร์นิเจอร์แบบไทยวัสดุแบบไทยผ้าไหมไทยมีการใช้พร็อพแบบที่มันดูแบบทรงไทยๆหน่อยอะไรเงี้ยให้มันแฝงอยู่ในการตกแต่งของตัวห้องแล้วด้านข้างตรงนี้ก็จะมีผนังกระจกที่เราสามารถเปิดออกไปยังพื้นที่ระเบียงด้านนอกได้นะครับพื้นที่ระเบียงของห้องนี้คือขนาดมันใหญ่มากเลยทุกคนคือตรงกลางเนี่ยก็จะมีพื้นที่นั่งแล้วก็จะมีตัวสระว่ายน้ำอันนี้นะครับที่เป็นสระน้ำอุ่นนะเป็นอ่างจากุซซี่ด้วยการที่มันเป็นสระน้ำอุ่นเนี่ยแปลว่าตอนกลางคืนก็สามารถมาใช้งานพื้นที่ตรงนี้ได้เพราะว่าตอนกลางวันแดดมักจะร้อนถูกไหมแล้วก็ผมคุยกับทีมโรงแรมเขาก็บอกว่าคุณบิลกับภรรยาเนี่ยเขามักจะนั่งทานอาหารเช้าอยู่ตรงบริเวณระเบียงตรงนี้นะครับแล้วมองออกไปด้านนอกเนี่ยก็จะเห็นวิวที่มันสวยงามของตัวกรุงเทพมหานครนั่นเองเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้เราจะมาเจอกับ Grand Dining Room นะฮะซึ่งเป็นห้องกินข้าวที่ใหญ่มากๆทุกคนตรงนี้สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารแบบ Long Table ขนาด16ที่นั่งได้นะครับในความเป็นจริงอะ16ที่นั่งมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกทุกคนนานๆทีสมมุติว่าเขามากันเป็น Family เล็กๆก็คือจะใช้แบบโต๊ะเล็กๆตรงบริเวณนู้นนั่งทานข้าวกันนะครับมันก็จะดูโคซี่ดูน่ารักกว่าตรงนี้จะให้สังเกตนิดนึงว่าด้านหลังของเราก็เป็นวิวใช่ปะแล้วด้านหน้าฝั่งนี้ก็อยู่ติดกับวิวเหมือนกันแปลว่าห้องนี้สเปนของห้องเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่หน้าตึกมาจรดท้ายตึกเลยนะครับซึ่งเป็นห้องที่ใหญ่มากทำให้เราสามารถมองเห็นวิวได้แบบรอบด้านเลยแล้วก็ที่อยู่ติดกันกับห้องกินข้าวเนี่ยทุกคนเขาจะมีไวน์เซลล่าด้วยนะครับเป็นห้องเก็บไวน์ส่วนตัวคอลเลกชันส่วนตัวของคุณบิลและ Family นะครับซึ่งข้างในนี้ก็น่าจะมูลค่าหลายล้านอยู่ แต่ว่าวันนี้เราอาจจะเข้าไปดูไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณบิลบอกว่าถ้าเกิดจะเข้าไปดูเนี่ยเขาต้องอยู่ด้วยเขาจะเป็นคนเปิดให้แต่ว่าวันนี้คุณบิลไม่มาดังนั้นพวกเราอดดูนะครับไม่เป็นไรด้านข้างตรงนี้อยากจะให้ดูคอลเลกชันเครื่องเบญจรงค์ที่ประดับอยู่ตรงผนังตรงนี้ด้วยซึ่งแบบเขามีเยอะมากเลยนะดูท่าทางเขาจะชอบแบบอะไรที่มันเป็นศิลปะลายไทยจริงๆนะครับเขาถึงสะสมพวกนี้ไว้ในบ้านของตัวเองด้วยต่อมาจะเข้าสู่พื้นที่ของห้องครัวนะครับ
ห้องครัวของคอนโดหลังนี้คือใหญ่มากนะทุกคนคือพื้นที่เป็นห้องนึงอ่ะชุดครัวของที่เนี่ยจะใช้ของยี่ห้อโพลิฟอร์มนะครับก็จะเป็นแบรนด์จากอิตาลีก็ต้องย้อนกลับไปอีกแหละว่าแบบปี 2011 อ่ะมันไม่ได้มีหลายโปรเจกต์หรอกที่เขาเลือกใช้แบรนด์นี้นะครับเพราะราคามันสูงแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบทั้งเตาอบมีไมโครเวฟตู้เย็นนะฮะแต่สำคัญเลยคือเตาไฟฟ้ากับที่ดูดควันที่อยู่ตรงกลางตรงนี้คืออันนี้มันทำยากกว่าแบบที่มันอยู่ติดผนังนะเพราะว่าเขาต้องต่องานระบบเดินลงมาตรงกลางแบบนี้แล้วก็ตัวพื้นที่ตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นโต๊ะรับประทานอาหารด้วยนะครับคือเขาทำการอินทิเกรตพื้นที่ของเคาน์เตอร์ครัวต่อเนื่องมายังโต๊ะอาหารแบบนี้เลยนะครับเผื่อบางทีอยากจะแบบทำกับข้าวง่ายๆกินกันเองระหว่างเพื่อนฝูงโชว์ไปด้วยอะไรเงี้ยก็ใช้พื้นที่ตรงนี้แต่สมมุติว่าอยากจะทำอาหารที่แบบจริงจังขึ้นมาหน่อยนะครับจริงๆครัวของที่เนี่ยจะมีอีกอันนึงเป็นครัวไทยอยู่ทางด้านหลังประตูบานนี้ไปนะครับซึ่งอันนั้นจะเป็นครัวแบบ Industrial Grade เลยแบบที่ใช้ในร้านอาหารดีๆเลยนะครับซึ่งมันก็จะรองรับการแบบทำอาหารให้กับแขกจำนวนมากๆได้มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือภายในห้อง living area ตรงกลางเนี่ยมันจะไม่มีทีวีเพราะว่าเขาเอาทีวีเนี่ยไปใส่ไว้ในห้องข้างๆเป็นห้องดูหนังนะครับในคอนโดนี้จะมีห้องเธียเตอร์ส่วนตัวที่แบบบุอะคูสติกอย่างดีสำหรับการจริงจังดูหนังโดยเฉพาะแล้วก็มาถึงตรงนี้อยากจะพูดถึงบันไดที่วางอยู่กลางบ้านตรงนี้นิดนึงอันนี้เป็นดีไซน์ฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากๆของตัวคอนโดยูนิตนี้นะครับแล้วเราจะสังเกตว่าเวลาเราไปบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะเอาบันไดเนี่ยไปหลบซ่อนๆนะฮะหรือไม่ก็โชว์ไปเลยเพราะว่าไอการเอาบันไดมาวางอยู่กลางบ้านแบบนี้มันต้องทำให้สวยด้วยซึ่งที่นี่เขาก็ทำสวยเขาใช้วัสดุที่เป็นพื้นผิวที่เป็นวัสดุพิเศษที่เขาเรียกว่า Venetian Plaster คือเวลาเรามองเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผิวมันไม่ค่อยเรียบอะแต่เวลาเรามือลูบจับนี่คือเรียบมากเลยนะมันจะได้เอฟเฟกต์เหมือนกับเป็นการแฮนด์เพนต์อะซึ่งผมว่าสวยมากอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือตัวราวบันไดนะครับราวบันไดเนี่ยจริงๆวัสดุมันน่าจะเป็นไม้แต่เขาทำ texture ทำสีเนี่ยให้รู้สึกมันออกคล้ายๆงาช้างอะแล้วก็มันจะเป็นชิ้นเดียวเลยต่อเนื่องขึ้นไปจนถึงข้างบนแบบไร้รอยต่อซึ่งรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่สวยมากเลยครับขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับก่อนที่เราจะไปดูห้องต่างๆผมอยากจะให้ดูตรงนี้ก่อนเลยครับก็คือวิวที่อยู่ตรงระเบียงตรงนี้นั่นเองนะครับคือตรงนี้มันจะเป็นผนังกระจกตั้งแต่พื้นจะหลดฝ้าใช่ไหมแล้วมันเป็นความสูงแบบ double volume พอเรามายืนเกาะระเบียงดูตรงนี้เราจะมองเห็นพื้นที่ด้านล่างด้วยแล้วก็จะมองเห็นวิวที่แบบไปไกลสุดลูกหูลูกตาของตัวกรุงเทพนี้เลยนะครับซึ่งผมว่าอันนี้เป็นหนึ่งในวิวที่สวยมากของห้องนี้นะครับก็บนชั้น2เนี้ยจะมีห้องนอนอยู่ทั้งหมด3ห้องนะครับแล้วก็จะมีห้องสปาส่วนตัวอีก1ห้องอยากจะขอเริ่มที่สปานี้ก่อนภายในห้องนี้นะครับมันก็จะเป็น private spa ทุกคนซึ่งจริงๆผมเดาว่าห้องนี้มันน่าจะเคยเป็นห้องนอนมาก่อนแล้วเขาก็ทำการ convert ใส่เตียงสปาเข้าไปเป็นแบบเตียงคู่แล้วก็จะมีเครื่องออกกำลังกายด้วยที่เป็นเหมือนกับเป็นยิมเล็กๆอยู่ภายในห้องของตัวเองอันนี้คือเขาทำไว้เผื่อว่าเวลามาใช้งานเนี่ยคือเราก็จะได้ไม่ต้องลงไปใช้สปาหรือลงไปใช้ยิมร่วมกับคนอื่นๆข้างล่างสามารถมีพื้นที่ private อยู่ภายในห้องพักของตัวเองได้เลยและนอกจากนั้นเนี่ยที่อยู่ติดกันมันจะเป็นห้องน้ำครับทุกคนซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยก็ใส่มาเป็น full function เลยนะครับเผื่อว่าบางทีเราทำ treatment ตัวเลอะๆเทอะๆเนี่ยสามารถใช้ห้องนี้อาบน้ำได้เลยตรงกลางจะวางอ่างอาบน้ำแบบ free standing ของคริสติน่าเอาไว้มองออกไปเห็นวิวข้างนอกสวยๆแล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีห้องสตรีมหรือว่าห้องอบไอน้ำส่วนตัวอยู่ในห้องด้วยนะครับไม่ต้องรวมไปใช้กับคนอื่นต่อไปจะไปดู1ใน2ห้องนอนเล็กของชั้น2กันบ้างก็เริ่มจากห้องนี้แล้วกันนะครับตัวห้องนอนเล็กเนี่ยจริงๆพื้นที่ก็ไม่เล็กลักษณะคือเดินเข้าห้องมาปุ๊บเราเจอเตียงเลยเตียงจะวางอยู่ตรงกลางห้องเป็นเตียง king size แล้วก็หัวเตียงเนี่ยจะบิ้วโต๊ะทำงานติดเข้าไปด้วยตำแหน่งเตียงนี่คือเขาตั้งใจวางอยู่ตรงนี้เพราะเขาอยากให้เราชมวิวครับทุกคนปลายเตียงเนี่ยจะอยู่ติดกับผนังกระจกพอดีเลยนะครับเป็นผนังกระจกพื้นถึงฝ้าแล้วก็จะมองเห็นวิวที่สวยงามมากของตรงนี้เราจะมองเห็นทั้ง RBSC แล้วจะมองเห็นสวนลุมด้วยนะครับโดยที่มีฉากหลังเนี่ยเป็นแยกศาลาแดงแล้วก็เป็นสกายไลน์ของตัวกรุงเทพซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดตัวดุสิตเซ็นทรัลพาร์คขึ้นมาแล้วก็จะมีวิวอีกอันนึงที่มาเพิ่มตรงนี้เข้าไปอีกนะครับถัดมาทางฝั่งนี้ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำบ้างนะครับซึ่งเขาเอาฟังก์ชันของห้องน้ำกับห้องแต่งตัวเนี่ยมันรวมอยู่ด้วยกันเลยนะครับฟิลมันจะออกแนวโรงแรมหน่อยคือไม่ได้เน้นใช้แบบถาวรเพราะถ้าเกิดใช้ถาวรจริงๆมันน่าจะต้องมีพื้นที่เก็บของมากกว่านี้แล้วตู้เสื้อผ้าก็น่าจะต้องมีหน้าบานด้วยนะครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเป็นพักแบบโรงแรมสบายๆแล้วก็ด้านในสุดเนี่ยจะมีฟังก์ชันอีกอันนึงที่อยากจะพามาดูนะครับนี่นำเข้ามาครับห้องโถสุขภัณฑ์ครับนี่ห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นมือถือที่วิวดีที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพก็ว่าได้นะส่วนห้องนอนมาสเตอร์นะครับจะเป็นห้องนอนที่วางอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดของคอนโดยูนิตนี้เลยนะครับซึ่งเปิดเข้ามาปุ๊บจะพบกับว่าพื้นที่ที่มันใหญ่มากเลยห้องนี้จะขนาดใหญ่กว่าอีก2ห้องรวมกันซะอีกนะทุกคนตรงกลางก็จะวางเตียงเป็นเตียงขนาดใหญ่เอาไว้แล้วก็แน่นอนว่าเขาจะเน้นขายวิวให้เรานะครับแต่ว่าห้องนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเขาจะได้ผนังกระจกตัว L นะครับที่มันเป็นผนังกระจกต่อเนื่องกันทำให้สมมุติว่าเรานอนเล่นอยู่บนเตียงเนี่ยมองออกไปตรงๆเราก็จะเห็นวิวแบบนึงสมมติเราหันมาทางซ้ายเราก็จะมองเห็นวิวของสวนลุมด้วยซึ่งเป็นวิวที่พิเศษมากส่วนด้านหลังของตัวเตียงเนี่ยจะเป็นห้องทำงานนะครับอันนี้จะเป็นห้องทำงานของคุณบิลไฮเน็กเลยนะซึ่งผมก็คุยกับทีมโรงแรมนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้คุณบิลกับครอบครัวก็คืออยู่ประจำที่นี่เลยแล้วก็ใช้ห้องนี้เป็นห้องทำงานจริงๆแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกับไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็เลยเหมือนกับแบบจัดห้องขึ้นมาใหม่อีกสักหน่อยแล้วก็ใช้เป็นห้องที่แบบปล่อยเช่าให้คนอื่นมาพักต่อไปแต่ตัวเองก็คือนานๆกลับมาทีนะครับแต่ฟังก์ชันก็คือสามารถใช้นั่งทำงานได้จริงๆตรงกลางวางโต๊ะทำงานเอาไว้นะครับรอบๆเนี่ยเราก็จะเห็นพวกของสะสมต่างๆที่คุณบิลแกเป็นคนแบบเก็บสะสมเอาไว้แกชอบเรื่องรถแกก็จะมีรถแกชอบเรื่องเครื่องบินก็มีโมเดลเครื่องบินแต่สำคัญเลยคือภาพเขียนครับนี่อันนี้น่าจะเป็นผลงานของอาจารย์ถวันดัชนีมี2อันด้วยนะฮะซึ่งก็เป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆเลยนะครับแล้วก็พิเศษมากที่มาอยู่ในห้องนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังทางเดินตรงนี้จะเป็นทางเดินไปยังห้องน้ำและห้องแต่งตัวนะครับตัวห้องแต่งตัวเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้คือเขาเอาห้องหนึ่งทุกคนทำเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าโดยเฉพาะคือพื้นที่ของห้องนี้นี่คือใหญ่มากเก็บเสื้อผ้าได้เป็น100 ชิ้นเลยนะครับส่วนทางเข้าห้องน้ำก็อยู่ติดกันตรงนี้ซึ่งพอเราเดินเข้ามาปุ๊บก็จะพบว่าฟังก์ชันของห้องน้ำในห้องมาสเตอร์เนี่ยจริงๆก็คล้ายๆกับห้องอื่นๆนะมีอ่างอาบน้ำมีอ่างล้างหน้าฮิสแอนด์เฮอร์แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์มีชาวเวอร์บ็อกซ์นะครับความพิเศษของห้องน้ำห้องนี้ก็คือเรื่องวิวอีกเช่นเคยผนังฝั่งนี้จะเป็นผนังรับวิวใช่ไหมแต่มันมีลูกเล่นของดีไซน์ตรงที่ว่าตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าที่แบบสมมุติเวลาเราแปรงฟันล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราจะมองเห็นวิวจากในกระจกเงาซึ่งแบบมันสะท้อนกันแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นดีไซน์ที่มันเจ๋งดีเหมือนกับว่ามันไม่มีใครหันไปแปรงฟันฝั่งนู้นเราต้องแปรงฟันตรงนี้แล้วเราก็มองวิวจากตรงนี้ได้ไปพร้อมกันเลยโอเคครับทุกคนจบเรียบร้อยสำหรับการพาทัวร์ห้องเพนท์เฮาส์ที่ The St. Regis Bangkok นะครับต้องบอกว่าที่นี่เป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากๆเลยทุกคนแล้วก็ความจริงผมอยากพาทุกคนมาดูที่เนี่ยตั้งแต่สมัยทำงานอยู่ Think of Living แล้วนะครับแต่ก็ไม่มีโอกาสจนกระทั่งมาวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆเลยนะครับวันนี้เราคงไม่ได้มานั่งสรุปนะว่าแบบโปรเจกต์นี้มันเหมาะสมกับใครหรือห้องนี้มันเหมาะกับใครอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมาะกับคนคนเดียวเท่านั้นแหละก็คือคุณบิลนะฮะทุกคนแต่การที่เราได้มาดูที่เนี่ยทำให้รู้สึกจริงๆว่าสิ่งที่พิเศษมากๆของที่เนี่ยมีอยู่2อย่างคือเรื่องทำเลแล้วก็เรื่องวิวนะครับเรื่องทำเลเนี่ยคือแน่นอนว่าเขาตั้งอยู่บนถนนราชดำริห่าง500 เมตรจากแยกลาดประสงค์1สถานีรถไฟฟ้าถึงสยามแล้วรอบๆนี้ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันคือสุดยอดจากใจกลางเมืองแล้วทุกคนมันไม่มียิ่งกว่านี้แล้ววิวของที่เนี่ยก็พิเศษมากคือมองเห็นทั้ง RBSC มองเห็นทั้งสวนลุมแล้วทุกด้านของที่เนี่ยวิวมันสวยหมดเลยซึ่งการที่เราได้ขึ้นมาเห็นวิวสวยๆจากบนห้องนี้ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่พิเศษมากๆเลยนะครับยังไงวันนี้นะฮะต้องขอบคุณทางโรงแรมเซนต์รีจิสทาง Minor International แล้วก็คุณบิลด้วยนะครับที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำที่นี่แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นห้องสวยๆแบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe บุมทลิตเอาไว้จะได้ไม่พลาดสถานที่สวยๆในตอนถัดไปนะครับส่วนใครมีสถานที่เจ๋งๆอยากให้เราไปรีวิวก็สามารถติดต่อมาได้ทางคอนแทคข้างล่างนี้นะฮะวันนี้บุมทลิตขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย